ตู้เย็นตู้ซาลาเปาตู้เย็นตู้ซาลาเปาแล้วก็มีรถมีรถขายเนี่ยรถขายถ้ามันรถแวนเนาะพี่น้องไอแวนก็ได้รถขายก็ได้อะไรประมาณนี้ถ้าไอตัวทั่วไปเนี่ยก็คือพวกเศษเหล็กแล้วก็พวกแต่มันไม่ค่อยมีหรอกนะมันกระดาษแล้วก็ยางเก่าอะไรประมาณเนี้ยครับแต่เศษเหล็กเนี่ยถ้ากรณีที่คุณไปเริ่มครั้งแรกเนี่ยอาจจะมี อาจจะต้องมีลบทิ้งก็คือหลักการแล้วเนี่ยคือทรัพย์สินเนี่ยมันจะต้องทำอนุมัติตัดก่อนคือจะขายโดยปริยายไม่ได้ครับคือ สมมติว่าเป็นตู้เย็นหรือตู้ซาลาเปาก็แล้วแต่คือถ้าจะขายเนี่ยคุณแจ้งมาหาทางคนที่ดูแลตู้เย็นจะมีคุณบอลเนี่ยเดี๋ยวคุณจะต้องอบรมต่อจากคุณบอลที่คุณตัดเรื่องมาให้เขาว่าไอ้ตู้นี้ตู้เย็นเนี้ยมันไม่สามารถใช้งานได้มันจะมีส่วนกลางเข้าไปตรวจก็คือส่วนกลางก็คือมันมีบริษัทหนึ่งที่เขาเป็นคนซ่อมตู้ให้เราเดอะคูอะไรประมาณนี้แต่คุณบอลแกเป็นคนดูแลอยู่แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะแทงเรื่องมาว่าใบนี้นัมเบอร์นี้ไม่สามารถซ่อมได้ละซ่อมได้แล้วแล้วคุณก็รวบรวมทำส่งกลับมาที่คุณบอลหลังจากนั้นคุณบอลเนี่ยเขาก็จะต้องส่งมาให้ที่ธุรการให้ดำเนินการไลฟ์ออฟก็คือขายทิ้งแล้วก็จะมีราคากลางอยู่เราได้คุณกลับมาที่คุณแจ้งเรื่องมาที่คนดูแลก็คือคุณบอลนะครับคุณบอลปุ๊บแล้วก็คุณบอลเนี่ยเขาก็จะส่งเรื่อง มาที่ธุรการคุณบอลจะส่งเรื่องไปที่บัญชีก่อนบัญชีก็จะไปตัดค่าเสื่อมไปเช็คค่าเสื่อมปุ๊บแล้วเขาจะส่งกลับมาที่ธุรการธุรการถึงจะดำเนินการขายได้ก็คือธุรการเนี้ยจะทำเรื่องอย่างนี้ธุรการจะหาคนซื้อหาราคาหาคนซื้อทำอนุมัติตัดขายหลังจากอนุมัติตัดขายแล้วเนี่ยเราจะส่งใบนี้ทางธุรการเนี่ยจะส่งใบนี้ไปทางสาขาคุณบอกว่าจะมีคนนี้เข้าไปซื้อนะคุณสามารถปล่อยของออกไปได้ก็คือในหลักการซื้อที่ผ่านมาเนี่ยคือเขาจะเปย์เงินมาให้ก่อนคือถ้าผมตกลงราคาได้แล้วตู้เรามีราคากลางอยู่ตู้เย็นเท่านี้ใบนะราคาเท่านี้เราก็จะส่งใบอนุมัติตัดขายกับใบเปย์ที่เขาเปย์มาแล้วเนี่ยเข้าบัญชีแล้วเนี่ยเอาไปให้ทางคุณก็สามารถปล่อยให้กับลูกค้าปล่อยให้กับคนที่เขาขับรับได้มันจะมีใบกำกับภาษีและก็ใบเบย์อินคือหลังจากเขามีใบเบย์อินมาให้นะปุ๊บเนี่ยเขาโอนเงินมาให้เนี่ยผมจะแนบใบเบย์อินไปให้บัญชีออกใบกำกับอีกทีนึงใบกำกับภาษีเนี่ยเราจะถ่ายแนบไปกับใบกำกับส่งไปให้ทางคุณก็จะรู้ว่าไอ้ตัวนี้มันถูกตัดขาดแล้วคุณก็ปล่อยได้ขายให้กับคนนี้แล้วก็ยืนยันกันโทรมาคอนเฟิร์มยืนยันกันอะไรประมาณนี้ไม่ใช่เรื่องยากอันนี้ในกรณีของพวกตู้เย็นตู้ซาลาเปาตัวนี้ที่มันเป็นทรัพย์สินเพราะว่าไอ้ตัวนี้คือตัวทรัพย์สินที่คุณบอลดูแลอยู่คุณบอลดูแลแล้วก็ในส่วนของรถขายถึงนานๆรถขายเนี่ยมันนานๆที่จะมันนานมากแต่ว่าคือในหลักการนี้ก็คือหลักการเดียวกันแต่รถขายเนี่ยจะต้องส่งเรื่องกลับมาที่ตัวโลจิสติกก็เป็นคนดูรถอยู่นั่นเองคือมาต่างคนดูกันอย่างตัวพวกตู้พวกอะไรเนี่ยทางคุณบอลจะคนดูโลจิสติกเนี่ยน่าจะเป็นคุณสุวัสดิ์เป็นคนดูรถนะคือตัดขายรถมาคือทำในหลักการเดียวกันหลังจากคุณสุวัสดิ์แทงมาไม่ขายก็คือส่งเรื่องมาที่บัญชีก็จะตัดค่าเสื่อมเช็คค่าเสื่อมเสร็จส่งมาที่ธุรการก็หาคนมาตีราคาขายเช็คค่าเสื่อมนี่ยังไงครับค่าเสื่อมเนี่ยเป็นเรื่องของบัญชีคือจริงๆแล้วเนี่ยทรัพย์สินเนี่ยของเรา5 ปีคือเราจะตัดยอดจะเหลือนึกออกไหมฮะไปถึงว่าในราคาทอนราคาลงไปว่าทอนราคาก็คือสมมติว่าเราซื้อของมา10,000 บาทเนี่ย10,000 บาทเนี่ยคือเขาก็จะตัดปีละเท่าไหร่ส่วนปี5 ปีละ 2,000 บาท5 ปีเนี่ยก็เหลือ1 บาทนะก็คือจะตัดที่มันหมดค่าเสื่อมอะไรประมาณนี้เขาเรียกไปเช็คคือจะเราไล่ออฟเราทำลายของทิ้งไงในหลักการในมูลค่าหน้าบัญชีมันจะเหลือ1 บาท
แต่จริงๆในความเป็นจริงเหลือมากกว่านั้นอยู่แล้วเราขายเหล็กกิโลละมันมากกว่านั้นอยู่แล้วถูกไหมฮะคือเขาเรียกว่ามันเหลือมูลค่ารถคันอาจจะมีตัวค่าแค่1 บาทในแง่ของบัญชีในแง่ของตัวบัญชีเท่านี้มันใช้หลักการเดียวกันใช้หลักการคือไม่ว่ารถไม่ว่ารถก็ถือว่าเป็นทรัพย์สินเหมือนกันคือใช้ตัวหลักการเดียวกันตัวนี้ตัวรถก็มันอาจจะมีเศษเหล็กคือมันจะมีทรัพย์สินกับขยะทั่วไปทั่วไปนี่ก็คือพวกเศษเหล็กเศษกระดาษยางเก่าคือคุณมีถ้าคุณจะมันเยอะมากแล้วคุณก็แจ้งกลับมาที่ทางธุรการได้บอกว่าผมมีอย่างนี้นะจะขายแล้วมาเช็คราคากันคือราคากลางเนี่ยผมตรงนี้ผมคอนเฟิร์มให้ได้เพราะว่ามันไม่ได้ผ่านบัญชีไม่ได้ผ่านไงเรามีราคากลางนี้หลังจากได้ราคาเนี่ยขายในราคานี้แล้วเราทางผมให้เหตุผลกับบัญชีทำไมต้องขายในราคานี้ก็คือเรามีรูปมีอะไรมาแล้วก็ให้กับบัญชีแนบเงินตัวนั้นไปถ้าคุณมีคนซื้อก็คือขายบอกคุณบอกว่าจะขายในราคานี้นะแจ้งผมหน่อยว่ามีคนซื้อถ้ามีคนซื้อมาเช็คกับผมนิดนึงถ้ามีคนซื้อในราคาที่สูงกว่านี้ไหมอะไรประมาณนี้ถ้ามีก็ว่ากันไปเดี๋ยวเราอาจจะเอาทางนี้ก็ไปซื้อแต่นานๆครั้งมันไม่ค่อยมีหรอกเพราะว่าที่นู่นมันไม่ใช่โรงผลิตไงคือมันนานๆครั้งมันจะมียางเก่านะยางเก่ามันอาจจะเห็นได้ชัดยางเก่าคุณอาจจะมีเปลี่ยนแต่ถ้าเปลี่ยนที่สภาพยางผมว่ามันก็แย่สุดๆแล้วล่ะที่นี่นะมันร้อนจนนั่นจนนั่นก็มีบางสิ่งบางอย่างเนี่ยวันนี้ผมคุยเฉยๆนะคือที่ผ่านมาเนี่ยพวกเศษเหล็กมันไม่มีใครรู้ผมคุยกับคุณเฉยๆมันไม่มีใครรู้เนี่ยบางทีก็ขายกันเองอะไรกันเองแล้วก็ไม่ได้แจ้งยอดไม่แจ้งอะไรกันก็มีคือจริงๆก็อันนั้นก็แล้วแต่ถ้าดูดีๆคือถ้าเขาไปตรวจเช็คเจอเข้ามันก็มันเนี่ยผมนะเขาเข้าใจที่ผมพูดนะมันมีบางทีก็มันมีลักขโมยกันเหมือนกันเหมือนกับแล้วก็มันมีไอ้นี่มันอาจจะมี3 ล้อพ่วงด้วยผมลืมไปไอ้มอเตอร์ไซค์ที่มี3 ล้อพ่วงข้างเนี่ยคือทำในหลักการเดียวกันนี่แหละคือมีตัดขายอะไรประมาณนี้เมื่อก่อนนี้มันจะเป็นในลักษณะที่บางทีหาคนมาซื้อมีเปอร์เซ็นต์กันอะไรประมาณนี้ไงคือก็เป็นแล้วก็เวลาผมคือให้ขายตามราคากลางบางทีเงินไม่เข้าไงที่ขายไปแล้วเงินมันยังไม่เข้าก็มีตอนหลังเนี่ยเราก็จะสรุปให้เจ้าใดเจ้าหนึ่งที่ประมูลทั่วประเทศเลยวิ่งเข้าไปขายบางครั้งบางสาขาที่เราเคยเจอมาเนี่ยคือเขาจะไม่คือเขาไปติดต่อมาเองแล้วก็ในราคานี้นะอะไรประมาณนี้แล้วเขาก็ไปพวกกันไงผมไม่รู้หรอกแล้วบางทีไปเจอประเด็นที่ว่าผมขายของท่านี้คือจริงๆมันต้องมีใบมาตรฐานจากผมมีคนซื้ออยู่แล้วเวลาไปเอาจริงๆปรากฏว่าของไม่มีแล้วก็มีนะคือมันเป็นแล้วอันเนี้ยไปพวกไปนั่งกันเองไงไปเคลียร์กันเองซึ่งมันไม่ถูกต้องแล้วเรื่องมันแดงเข้ามาเนี่ยมันไม่คุ้มกันมีตัวนี้ตัวมอเตอร์ไซค์ก็ถือว่าเป็นทรัพย์สินมอเตอร์ไซค์นี่มันจะประกอบด้วยพ่วงข้างกับตัวมอเตอร์ไซค์แต่ว่าไอ้มอเตอร์ไซค์นี่ผมไม่แน่ใจว่ามันจะเข้าถึงคุณด้วยหรือเปล่าเพราะว่าอาจจะเป็นตัวแทน3 ล้อเลยจะอยู่กับคุณบอลเลยหรือทางสาขาคุณจะจอยด้วยหรือเปล่ามีอยู่สองที่คุยกันนะที่คุณโคกันอยู่ใช่ไหมมันอาจจะอยู่ในความดูแลของคุณอะไรประมาณนี้ไอ้เรื่องรถ เรื่องเรามาว่ากันถึงเรื่องรถยนต์แล้วก็จักรยานยนต์เนี่ยก็คือจริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีภาษีรถยนต์คือมันต้องเสียไงคือคุณก็ต้องระวังดูว่ามันขาดหรือเปล่าอะไรประมาณนี้คือทางหน้างานธุรการเป็นคนต่ออยู่ให้ตรวจสภาพตรวจอะไรเนี่ยก็คือเดี๋ยวคุณก็ต้องระวังนิดเหมือนกับจักรยานยนต์เหมือนกันก็คือต่อคุณอาจจะต้องลอกลายกลับมาอะไรประมาณนี้เดี๋ยวจะมีคนติดต่อไปคือลอกลายกลับมาแล้วคือเราตรวจผีอยู่แล้วเราไม่ได้เขาเรียกอะไรคือถ้าตรวจจริงๆมันก็ไม่ผ่านอยู่แล้วเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่ามันเป็นพ่วงข้างอยู่ไงคือจริงๆแล้วเราไม่ได้จดทะเบียนสกายแลบใช่ไหมเราไม่ได้จดทะเบียนติดพ่วง
เราจดทะเบียนมอเตอร์ไซค์อย่างเดียวแล้วก็มาจับพ่วงใส่แล้วทีนี้ทางสมมติว่ารถยนต์เนี่ยที่มีการต่อภาษีเนี่ยครับก็คือทางธุรการนี้ได้ดูแลอยู่แล้วพอปีนึงก็ทำเรื่องของธุรการไปเลยใช่ไหมครับใช่แต่คุณมันจะพลาดตรงที่ว่าคือรถยนต์ไม่ค่อยพลาดแต่มอเตอร์ไซค์เนี่ยบางทีเราจะฝากไอ้นี่กลับไปให้ฝากไอ้ป้ายวงกลมไปให้แม้กระทั่งรถยนต์ก็จริงฝากป้ายวงกลมเข้าไปให้เพราะฉะนั้นรถยนต์เนี่ยค่อนข้างอยู่กับเราแต่มอเตอร์ไซค์เนี่ยมาอยู่กับลูกค้าไงลูกค้าต้องไปกระจายจักรยานยนต์เนี่ยค่อนข้างหายนี่ก็ไอ้ป้ายวงกลมเนี่ยที่ไปแล้วคือต้องเฝ้าระวังดูแลกันดีๆหมายถึงว่าเราอาจจะฝากคุณเป็นตัวแทนจักรยานยนต์เนี่ยอยู่ในส่วนของพูดง่ายอยู่ในส่วนที่ของคุณดูแลเนี่ยคุณก็เขาอยู่เนี่ยเราอาจจะฝากให้คุณไปเอาไปให้เขาบางทีเอาไปแล้วเนี่ยศูนย์มันไม่บางทีไม่ใช่คัน2 คันไงมัน4-5 คัน10 คันอะไรประมาณเนี้ยแล้วบางทีไม่ติดกัน ไม่ติดปัญหาอย่างเงี้ยตำรวจจับแล้วก็เกิดปัญหาไงมีค่าปรับค่าอะไรกันเนี่ยก็ระวังตรงนั้นดีๆนะตรงจักรยานมอเตอร์ไซค์รถยนต์ก็เหมือนกันรถยนต์ก็ประมาณนี้แต่รถยนต์มันอยู่กับคุณอยู่แล้วไม่ใช่เรื่องยากคือเราจะดูเรื่องภาษีเรื่องอะไรให้มีประกันภาษีที่เราดูให้แล้วถ้าเราต้องการอะไรเพิ่มเติมเนี่ยเราทางหน่วยงานเราจะโทรไปหาทางคุณอีกทีมีน้องอีกคนที่ดูแลรถโดยเฉพาะอยู่กับผมนี่แหละอยู่กับคุณสัปดาห์คุณเคสัปดาห์นะดูแลเรื่องของภาษีประกันเนี่ยถามไปได้ถ้าเลยถามผ่านมาที่ผมก็ได้ก็คือจริงๆผมให้น้องดูหลักๆอยู่ก็คือระวังดูคุณสัปดาห์มีประกันมีภาษีถ้าเกิดอุบัติเหตุอะไรเนี่ยคือในเคสที่เกิดอุบัติเหตุเนี่ยก็คือจะต้องแจ้งประกันเองมันจะมีเบอร์ของประกันอยู่ในรถแจ้งแล้วก็ในเมื่อแจ้งแล้วเนี่ยแจ้งประกันไปแล้วแจ้งประกันไปแล้วเนี่ยถ้ามีอะไรขาดตกบกพร่องคือทางตำรวจหรือทางคู่กรณีเนี่ยคือขอเอกสารอะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็ติดต่อเข้ามาทางธุรการอีกทีนึงในส่วนของรถยนต์เนี่ยถ้ากรณีที่เกิดอุบัติเหตุเนี่ยจะต้องมีรายงานต้องทำรายงานอุบัติเหตุส่งด้วยส่งมาทางธุรการด้วยทางคุณสัปดาห์ด้วยแล้วก็มีจป.มีบุคคลเพราะว่าอะไรรู้ไหมคือเขาจะมีการปรับด้วยว่าใครผิดใครถูกเขาจะมันมีระเบียบข้อบังคับตรงนั้นอยู่เนาะคือจะต้องแจ้งเข้ามาถ้าเกิดไม่ว่าเกิดอุบัติเหตุอะไรก็แล้วแต่แจ้งเข้ามาก่อนเพราะไม่งั้นเดี๋ยวย้อนหลังเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีผลว่าเราไม่ได้รายงานในตัวนี้เข้ามานะครับถามว่าหลบได้ไหมถ้าสมมุติว่าเกิดอุบัติเหตุเล็กๆเนี่ยคุณบอกคุณไม่แจ้งแล้วกลัวลูกน้องโดนเสียค่าปรับคิดว่าไม่มีใครรู้แต่จริงๆไม่นะเพราะจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเรื่องเข้าไปที่ประกันเนี่ยประกันจะโชว์รายงานอุบัติเหตุให้เราทุกเดือนมันจะหนีกันไม่พ้นเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดอะไรก็แล้วแต่แจ้งเข้ามาแจ้งเข้ามาถ้ามันมีอยู่ทางนึงถ้าประกันไม่รู้ก็อาจจะไม่รู้แต่ว่าคุณต้องรับผิดชอบรถกันเองไม่ถึงว่าถ้าเรื่องไม่ถึงประกันแล้วคุณไม่แจ้งเข้ามาก็มีสิทธิ์ที่จะไม่รู้ได้เหมือนกันอันนี้ผมพูดเฉยๆมีสิทธิ์จะไม่รู้ได้เหมือนกันแต่ว่าถ้าเกิดคือถ้ารถมันมีปัญหามาเสียหายเนี่ยคุณจะต้องรับผิดชอบกันเองเขารู้มาก็ผิดเหมือนกันคือทางบุคคลรู้มันจะต้องรายงานส่งทางบุคคลด้วยครับลองดูเรื่องใบอนุญาตก็คือมันมีภาษีลองดูที่เพราะว่าที่เนี่ยภาษีไปตรวจเช็คดูว่ามีภาษีโรงเรือนภาษีป้ายไหมเดี๋ยวไปเริ่มใหม่เพราะนี่คุณคล่องจะต้องเริ่มใหม่หมดเลยเพราะมันไม่ได้เป็นเพราะสาขาถูกปิดอยู่นะผมฝากดูไว้เรื่องใบอนุญาตภาษีโรงเรือนภาษีป้ายที่นู่นเอกสารจะอยู่ที่นู่นหมดเลยอยู่ในรถเอกสารเนี่ยดูใบอนุญาตคือใบอนุญาตใบขับขี่ของพนักงานใช่ไหมไม่ใช่ใบภาษีโรงเรือนรู้จักไหมฮะ
มันอยู่ที่ไหนครับไม่ภาษีโรงเรือนนี่ไม่ถึงว่าเราอยู่ในเขตอย่างเนี้ยอย่างจอมพนาเนี่ยอยู่ในส่วนของอบต.เราก็ต้องเสียภาษีโรงเรือนภาษีโรงเรือนภาษีตอนนี้ยังไม่เป็นมันขึ้นตรงกับสำนักงานใหญ่อยู่ครับไอ้ตรงนี้มันไม่คือของคุณเนี่ยมันจะขึ้นมันจะเดี๋ยวมันจะลิงก์กับเขตไงมันจะลิงก์กับเขตครับเห็นว่าคุณนิวัฒน์บอกว่าเดี๋ยวสักพักนึงโอเคประมาณ15 วันผมเตือนไว้ให้ก่อนเตือนไว้เนี่ยเราไปตรวจดูเพราะว่ามันถูกปิดไปหมดเลยจริงๆแล้วมันมีรง.4 อยู่ไงไม่ใช่รง.4รง.เป็นใบอนุญาตประกอบกิจนะผมไปปิดให้แล้วล่ะแล้วตอนนี้มาเริ่มใหม่เนี่ยเดี๋ยวไปดูตรงนั้นอีกทีว่าประกอบกิจตัวนี้เรามีห้องเย็นไหมถ้าไม่มีห้องเย็นก็ไม่น่าจะไม่น่าใช่ปัญหาต้องมองดูตรงนั้นดีๆเดี๋ยวผมช่วยดูให้ด้วยหลังที่จะไปเปิดเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันจะเปิดเป็นรหัสไหนถ้ากรณีที่เปิดเป็นมันมีห้องเย็นเดิมทีมันมีตัวห้องเย็นอยู่ไงมีโครูมอยู่ก็คือเราจะเอาสินค้าเนี่ยไปพักอยู่ในโครูมคือกรณีมันมีแรงม้ามันมีคือเขาเรียกอะไรมันใช้เครื่องจักรมันก็ใช้แรงม้าในการทำงานเราต้องแจ้งที่อุตสาหกรรมด้วยคือเขาเรียกใบอนุญาตประกอบกิจแต่ว่าไอ้ตัวนี้มันถูกทุบไปแล้วตัวไอ้ห้องเย็นน่ะมันถูกทุบไปแล้วล่ะถ้ามาตัวนี้คุณอาจจะเสียที่เขตอาจจะเสียใบอนุญาตให้ใช้สถานที่ประกอบการอันเป็นพื้นที่รังเกียจไม่ถึงพวกขยะเพราะว่าเราประกอบการอะไรก็แล้วแต่มันมีขยะอยู่แล้วเดี๋ยวเขตอาจจะเรียกเข้ามาเก็บอย่าอาจจะไปเปิดตรงนั้นป้ายตอนนั้นเราปิดไปทีแล้วเดี๋ยวเราทำป้ายขึ้นมาใหม่ที่เป็นจอมพนาเนี่ยเดี๋ยวเขตอาจจะต้องตรงนั้นนะเดี๋ยวผมจะช่วยดูให้แต่ป้ายตัวนี้มันก็ต้องครบปีเดี๋ยวตัวนั้นกฎหมายจะต้องดูให้ทีก็ช่วยกันเฝ้าระวังแล้วกันพยายามดูให้นะตัวอื่นมีอะไรอีกไหมใบอนุญาตอุบัติเหตุจะหนีเขาถ้ามีอะไรแจ้งเข้ามาถ้าไม่แจ้งเดี๋ยวเด็กมันจะเสี่ยงมากกว่านั้นอีกคือทางคนจะเสี่ยงมากกว่านั้นตัวอื่นมีอะไรไม่มีอะไรแล้วล่ะก็คือของผมหนักไปทางขายของเก่าคือถ้าจะขายอะไรก็แล้วแต่ถ้าไม่มั่นใจโทรกลับมาได้ว่าตัวนี้มันจะขายอย่างนี้แล้วจะต้องทำยังไงอะไรประมาณนี้เพราะว่าอะไรรู้ไหมเดี๋ยวมันไปมีปัญหาทีหลังถ้าเรื่องมันแดงขึ้นมาทีหลังเนี่ยมันเข้าตัวคุณไงก็คืออย่าไปประมาทมันไม่คุ้มกับบางทีเราไม่ได้คิดว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าบางสิ่งบางอย่างเราคิดไม่ถึงก็เป็นได้ มันเกิดขึ้นมาแล้วมันเสียหายมากกว่านั้นไงเพราะฉะนั้นถ้าจะตัดอะไรขายอะไรก็โทษได้โอเคมีอะไรไหมไม่มีอะไรมีรถมีนี่เนี่ยก็คือก่อนที่จะทำอะไรลองโทรมาปรึกษากันในส่วนของเรื่องใบอนุญาตบ้างอะไรบ้างกฎหมายก็ได้ทางผมก็ได้เพราะมันคือกฎหมายเขาก็ต้องดูแลอยู่ด้วยบางจุดเนี่ยคือเอาให้มั่นใจจริงๆถ้าเราไปตัดสินใจโดยปริยายแล้วเนี่ยมันพลาดแล้วมันเข้าตัวโอเคเนี่ยผมก็มีประมาณเนี้ยครับแล้วในพี่เชิญนี่เนาะพี่ดูแลเรื่องของรถใช่ไหมครับผมดูแลในเรื่องของส่วนใบอนุญาตเกี่ยวกับเรื่องพวกทะเบียนพวกอะไรถ้ารถโดยตรงไอ้เรื่องซ่อมเรื่องอะไรอยู่กับโลจิสติกคือเราทำงานเกี่ยวกับงานเอกสารไม่ผมถามแล้วบางทีเดี๋ยวผมจะต้องรับรถไงเดี๋ยวรับทางโน้นแล้วก็เอกสารใบอะไรก็จะลิงก์มาถึงพี่อยู่แล้วใช่ไหมใช่เพราะว่ารถทุกคันเนี่ยมันจะต้องสมบูรณ์พร้อมใช้งานในลักษณะของการซ่อมเนี่ยอยู่กับทางโลจิสติกคือถือสภาพความพร้อมของเรื่องอุปกรณ์แต่ความพร้อมของเรื่องใบอนุญาตคือเรื่องอยู่กับทางนี้คือเรื่องใบอนุญาตกับเรื่องใบวงกลมเรื่องประกันเรื่องอะไรเนี่ยก็คือต้องอยู่กับทางเราถ้าเกิดอุบัติเหตุหรือเกิดอะไรเนี่ยมีเบอร์อยู่หน้ารถอยู่คือแจ้งไปก่อนแล้วหลังจากนั้นเนี่ยถ้าติดอะไรติดต่อมาทางหน่วยงานธุรการได้ครับเดี๋ยวเราจะประสานกันทันทีประสานงานให้ทีเพราะจริงๆมันไม่ได้จบแค่ตรงแจ้งประกันบางทีไปถึงตำรวจแล้วนู่นในนั่นโอ้เยอะแยะมันเข้ามาค่อนข้างเยอะ
ผมก็ฝากเลยนะไม่มีอะไรคือฝากเนื้อฝากตัวแหละคือผมเองผมค่อนข้างก็มีอะไรกันก็คุยกันมีอะไรก็คุยกันตรงๆมีอะไรก็บอกกันคืออันไหนมันเป็นไปได้ไหมเป็นไปไม่ได้เพราะว่าคือต้องเราอยู่คือผมอยู่ง่ายๆผมอยู่อย่างแบบมีอะไรคุยกันไงคุยกันแต่ว่าไอ้ที่ผมบอกว่ามีอะไรอย่าไปบางครั้งถ้าไม่มั่นใจจริงๆอย่าไปตัดสินใจด้วยตนเองคือผมเคยเจอหลายๆที่คือมันเหมือนกับจะด้วยรับลมคมในอะไรก็แล้วแต่มันไม่ดีเคยเจอเหมือนกับการขายของเก่าบางทีไปรับลมคมในไปขายโน่นขายไปแล้วก็บอกยังไม่ขายไปค้นหาของจริงๆของไม่มีทำอนุมัติตัดขายไปแล้วไม่มีของไอ้นั่นก็มีแต่ที่นี่แถวนี้ไม่ค่อยเคยเจอนู่นน่ะถ้าทางอีสานนะมีเยอะเพราะมันไกลไงมันไกลตรงนี้มันใกล้ด้วยแล้วไอ้ข้างในเนี่ย มันขายมันก็ไม่มีอะไรเยอะถ้าสาขาใหญ่ๆทางอีสานทางเหนือทางนู่นน่ะมันไกลแล้วมันอาจจะมีของที่ของเก่าของอะไรที่มันเราไม่เห็นหรอกคือตรงนั้นมันก็มันผ่านหูผ่านตาไปครับมีประมาณนี้ทางผม มีอะไรถามได้เนาะ